Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกันสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลที่เราสนใจกันนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดสำคัญจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ Extreme Ownership How U.S. Navy SEALs Lead and Win คนเขียนคือ Jocko Willink กับ Leif Babin นะคะอดีตผู้บังคับหน่วย Navy SEAL ของสหรัฐค่ะครับผมหนังสือเล่มนี้เขากลั่นประสบการณ์จริงเลยจากการรบที่เมืองรามาดีในอิรักนะคะมาเป็นหลักการเรื่องความเป็นผู้นำซึ่งหัวใจสำคัญเลยก็คือคำว่า extreme ownership หรือถ้าแปลตรงๆก็คือความเป็นเจ้าของอย่างสุดขั้วครับที่น่าสนใจคือเขาบอกว่ามันไม่ได้ใช้แค่ในสนามรบนะแต่เอาไปปรับใช้กับการเป็นผู้นำในทุกๆวงการได้เลยแม้แต่ในโลกธุรกิจด้วยวันนี้เราลองมาแกะกันดูค่ะว่ามันคืออะไรแล้วจะเอาไปใช้ยังไงได้บ้างครับหลักการ extreme ownership นี่ฟังเหมือนง่ายนะครับแต่จริงๆแล้วความหมายมันลึกซึ้งมากเลยมันคือการที่ผู้นำนะครับต้องยอมรับผิดชอบต่อเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะครับที่เกิดขึ้นภายใต้การนำของตัวเองทุกอย่างเลยเหรอคะใช่ครับไม่ว่าผลมันจะออกมาดีหรือว่าร้ายคือไม่มีข้อแก้ตัวเลยไม่มีแบบว่าไปโทษปัจจัยภายนอกหรือโทษลูกน้องอันนี้ไม่ได้เลยครับในหนังสือเขาก็เล่าถึงเหตุการณ์จริงในสนามรบที่มันเห็นภาพชัดมากอย่างตอนที่เกิดความผิดพลาดร้ายแรงมากคือมีการยิงพวกเดียวกันเองโดยไม่ได้ตั้งใจที่เรียกว่า blue on blue นะครับโอ้โหใช่ครับซึ่งในฐานะผู้บังคับบัญชาเนี่ยถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้เป็นคนลงมือหรือไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำนะครับแต่ผู้เขียนเนี่ยก็ต้องเป็นคนก้าวออกมารับผิดชอบอย่างเต็มที่เลยคือรับผิดคนเดียวเลยโหทำไมต้องทำขนาดนั้นเลยล่ะคะครับประเด็นคือเขามองว่านี่เป็นการสร้างมาตรฐานแล้วก็สร้างความไว้วางใจในทีมคือถ้าผู้นำยังไม่กล้ารับผิดเนี่ยทีมเองก็จะไม่เรียนรู้จากข้อผิดพลาดนั้นเลยแล้วมันก็จะกลายเป็นวัฒนธรรมแบบโทษกันไปโทษกันมาแทนที่จะแก้ปัญหาครับโหฟังดูเป็นความรับผิดชอบที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะอาจจะดูสุดโต่งไปนิดนึงด้วยซ้ำโดยเฉพาะถ้าเทียบกับชีวิตประจำวันเราหรือในออฟฟิศที่แบบความผิดพลาดมันอาจจะไม่ได้คอขาดบาดตายเท่าในสนามรบอะไรแบบนั้นแล้วหลักการที่มันเกิดจากสงครามโหดๆแบบนี้มันจะเอามาปรับใช้ในโลกธุรกิจจริงๆได้ยังไงคะที่แบบมันมีปัจจัยเยอะแยะที่เราควบคุมไม่ได้เลยเป็นคำถามที่ดีครับคือหนังสือเขาก็ชี้ให้เห็นเลยนะครับว่าหลักการเนี้ยมันสำคัญไม่แพ้กันเลยในโลกธุรกิจมีตัวอย่างหนึ่งครับเป็นผู้บริหารระดับสูงที่โปรเจกต์เขามันไม่สำเร็จตามเป้าหมายค่ะตอนแรกเลยนะครับเขาก็โทษทีมโทษฝ่ายอื่นโทษว่าทรัพยากรไม่พอคือหาข้อแก้ตัวไปเรื่อยเหมือนที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะใช่ครับแต่พอเขาได้เรียนรู้หลัก extreme ownership เนี่ยเขาก็เปลี่ยนมุมมองเลยหันมายอมรับว่าในฐานะผู้นำเนี่ยความล้มเหลวของทีมก็คือความรับผิดชอบของเขาเองค่ะซึ่งการยอมรับตรงนี้มันไม่ใช่การยอมแพ้นะครับแต่มันคือจุดเริ่มต้นเลยที่จะหาทางแก้ปัญหาจริงๆจังๆแล้วก็มีอีกตัวอย่างคือการมองปัญหาให้ถูกจุดด้วยอย่างผู้จัดการอีกคนนึงตอนแรกมองบริษัทคู่ค้าว่าเป็นปัญหาตลอดเลยทำให้งานมันไม่เดินอ๋อโทษคนอื่นอีกแล้วประมาณนั้นครับแต่พอเขาเปลี่ยนมาใช้หลักการที่เรียกว่า cover and move นะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบในสนามรบก็เหมือนหน่วยหนึ่งยิงคุ้มคันให้อีกหน่วยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ค่ะเขาก็เลยมองว่าบริษัทคู่ค้าเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแต่เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่เราต้องช่วยเหลือต้องสนับสนุนกันเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายเดียวกันได้พอปรับมุมมองแบบนี้แล้วก็รับผิดชอบร่วมกันมากขึ้นเนี่ยมันก็แก้ปัญหาได้จริงๆแล้วก็สำเร็จได้ครับอ๋อเข้าใจแล้วค่ะคือเปลี่ยนจากชี้หน้าโทษกันมาการมองว่าเราจะแก้ปัญหานี้ไปด้วยกันได้ยังไงซึ่งมันต้องอาศัยเรื่องความเป็นเจ้าของที่ว่าแล้วก็การทำงานเป็นทีมแบบที่คุณว่ามาคือหลัก cover and move ด้วยถูกต้องครับแล้วเพื่อให้การนำแบบ extreme ownership มันมีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยมันก็ยังมีหลักการอื่นๆที่สำคัญที่ต้องใช้ควบคู่กันด้วยนะครับอย่างเช่น discipline equals freedom
หรือวินัยคืออิสรภาพ วินัยคืออิสรภาพ ฟังดูขัดกันนะคะ ใช่ครับ ตอนแรกฟังอาจจะดูขัดกัน แต่หนังสืออธิบายไว้น่าสนใจมากครับว่า ยิ่งทีมมีวินัย มีกระบวนการทำงานที่เป็นมาตรฐาน หรือที่เรียกว่า SOPs Standard Operating Procedures ที่มันชัดเจนมากเท่าไหร่เนี่ย ค่ะ ทุกคนรู้ว่าหน้าที่ตัวเองคืออะไร ขั้นตอนเป็นยังไง มันกลับยิ่งสร้างความคล่องตัวความยืดหยุ่นให้ทีมมากกว่าทำให้ทีมสามารถปรับตัว แล้วก็ตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้เร็วยิ่งขึ้น อ๋อ วินัยในที่นี้ก็เลยไม่ใช่กรอบที่มาจำกัดนะครับ แต่เป็นเหมือนฐานที่มั่นคง ที่ทำให้อิสระในการปฏิบัติงานจริง ๆ มันเกิดขึ้นได้ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมีกติกาที่ชัดเจน ทุกคนก็เลยเล่นได้อย่างอิสระมากขึ้น ไม่ต้องคอยพะวง ให้เลยครับ แล้วก็มีอีกหลักการหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือ prioritize and execute การจัดลำดับความสำคัญแล้วก็ลงมือทำคือในสภาวะที่ทุกอย่างมันดูวุ่นวายสับสนไปหมด ไม่ว่าจะในสนามรบ หรือในตลาดธุรกิจที่การแข่งขันมันสูงมากๆ เนี่ย ค่ะ การที่ผู้นำสามารถชี้ชัดลงไปได้เลยว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องทำเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลย แล้วก็พาทีมลงมือทำสิ่งนั้นให้สำเร็จทันทีเนี่ย อันเนี้ยคือกุญแจสำคัญเลยครับ ในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปได้ ทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ ฟังดูแล้ว คือ extreme ownership เป็นเหมือนแกนหลักทางความคิดก่อน แล้วก็มีวินัย การจัดลำดับความสำคัญ การทำงานเป็นทีมแบบ cover and move เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ผู้นำสามารถนำทีมนำองค์กรให้บรรลุเป้าหมายได้จริง ๆ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน เหมือนเป็นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของ แล้วก็พร้อมจะรับผิดชอบไปด้วยกันเลยนะคะ สรุปได้ดีมากครับ คือแก่นสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้ ก็คือภาวะผู้นำที่แท้จริงเนี่ย มันยังแรกลึกจากการมีความเป็นเจ้าของอย่างสุดขั้วเนี่ยแหละครับ รับผิดชอบในทุกเรื่อง ทั้งความสำเร็จ ความล้มเหลว ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในขอบเขตความรับผิดชอบของเราเอง แน่นอนค่ะ ว่าในหนังสือ Extreme Ownership จริง ๆ เนื้อหามันยังมีรายละเอียด มีกรณีศึกษา แล้วก็หลักการอื่น ๆ ที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคุยกันวันนี้อีกเยอะเลยนะคะ ถ้าการพูดคุยของเราวันนี้ มันจุดประกายความสนใจให้ใครหลาย ๆ คนเนี่ยการลองหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านฉบับเต็มดู นอกจากจะได้ความรู้แบบเข้มข้นขึ้นไปอีกแล้ว ก็ยังถือว่าเป็นการสนับสนุนผู้เขียนโดยตรงด้วยนะคะ ครับผมแล้วก็มีคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าเราจะลองนำหลักการ extreme ownership เนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา หรือในการทำงานของเราดูบ้าง เราจะสามารถเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ จุดไหนได้บ้าง ลองไปพิจารณากันดูนะครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณมาก ๆสำหรับการติดตามค่ะ ไว้พบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ